บทที่ 5 Physical Environment and Cyber Physical System ภาพการวิวัฒนาการของโรงงานจากยุค 3.0 มาสู่ยุค 4.0 จะมีการนำระบบจำลองแบบ Virtual Reality, Augmented Reality และ Mixed Reality มาใช้เครื่องจักรอุปกรณ์และระบบของโรงงานจะต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์ IoT ที่จะตรวจจับข้อมูลการทำงานของเครื่องจักรสถานภาพของอุปกรณ์อัตราการผลิตอัตราของดีเฟกต์หรือของชำรุดเพื่อให้นำข้อมูลเอาต์พุตต่างๆเหล่านี้มาเป็นอินพุตของระบบโรงงานเสมือนในช่วงแรกอาจจะจำลองส่วนใดส่วนหนึ่งมาก่อนซึ่งจะเป็นการผสมผสานที่เรียกว่า Hybrid Factory เมื่อสามารถจำลองกระบวนการผลิตทั้งหมดแล้วก็จะเป็น Full Virtual Factory ซึ่งมีอุปกรณ์โรงงานทุกชิ้นเป็นอุปกรณ์เสมือนและมีวัสดุที่ใช้เป็นวัสดุเสมือนเพื่อนำมาผลิตการจำลองนี้มีการต่อเชื่อม IoT มาใช้เพื่อให้ได้สภาวะแวดล้อมการทำงานปุ่มควบคุมต่างๆก็เป็นเสมือนแต่สามารถปรับค่าจากภายนอกได้ฉะนั้นในโรงงานเสมือนก็สามารถผลิตชิ้นงานหรือสินค้าโดยใช้อินพุตเสมือนแบบซิมูเลชันดังที่แสดงในรูปวิธีคิดนี้จะเป็นของไคเทคของประเทศเกาหลีซึ่งมีแผนที่จะผลิตระบบโรงงานแบบเสมือนไปขายทั่วโลกในแง่มุม Cyber Physical System อาจจะกล่าวได้ว่ามี2ทางด้วยกัน 1. สร้างระบบเสมือนเพื่อจำลองระบบจริงทั้งนี้เพื่อให้มีขีดความสามารถการทำการผลิตแบบจำลองเพื่อดูผลลัพธ์ว่าดีหรือไม่ซึ่งจะทำให้สามารถปรับปรุงกระบวนการผลิตแก้ปัญหาการผลิตทำให้สามารถสร้างสินค้าสู่ตลาดได้เร็วขึ้นและเสียค่าใช้จ่ายน้อยในการสร้างต้นแบบการทดสอบต้นแบบ CPS แบบนี้จะเป็นระบบหลักของการเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมจาก 3.0 ไปสู่ระบบอุตสาหกรรม 4.0 2. สร้างระบบฮาร์ดแวร์เชื่อมโยงกับระบบซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์หรือเชื่อมโยงระหว่างระบบซอฟต์แวร์ภายนอกกับระบบผลิตจริงเช่นคำสั่งการผลิตส่งผ่านจากอินเทอร์เน็ตเข้ามามีการ Verify สัญญาณการชำระเงินเทียบกับจำนวนชิ้นงานหรือสินค้าที่ต้องผลิตแบบทำตามออเดอร์ก็เป็นระบบ Cyber Physical System แบบหนึ่งในอุตสาหกรรม 4.0 นี้บริบทใหม่ของโรงงานแบบอัจฉริยะคือเราสามารถต่อเชื่อมโรงงานแบบนี้เข้าเป็นเครือข่ายโดยระบบผลิตแบบ Cyber Physical ซึ่งจะทำให้โรงงานตอบสนองต่อตัวแปรต่างๆอย่างรวดเร็วเช่นระดับความต้องการสินค้าระดับจำนวนสินค้าคงคลังจำนวนเครื่องจักรที่ต้องซ่อมและการล่าช้าที่คาดไม่ถึงเมื่อดู Value Chain จะต้องมีการติดตามสินค้าตั้งแต่จุดผลิตจนถึงจุดสุดท้ายที่ต้องจำหน่ายตัดทิ้งต้องใช้เทคโนโลยี IoT ในการติดตามการติดตามนี้จะทำให้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของห่วงโซ่คุณค่าได้ก่อนอื่นขอทบทวนให้ชัดก่อนว่าสิ่งที่เราก้าวต่อไปเป็นเรื่องของปฏิรูปอุตสาหกรรมเป็นเรื่อง Revolution ไม่ใช่ Evolution ซึ่งคือการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆครั้งนี้เราโชคดีมากที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นของการปฏิรูปอุตสาหกรรมครั้งที่4ราวๆปี 2015ในอดีตมนุษยชาติมีการปฏิรูปอุตสาหกรรมมาแล้ว3ครั้งครั้งที่1ราวๆศตวรรษที่18เป็นการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงการผลิตที่ใช้พลังกำลังคนกำลังสัตว์เป็นหลักมาเป็นการผลิตที่ใช้กำลังน้ำและกำลังไอน้ำพร้อมกับการใช้อุปกรณ์เครื่องจักรกลที่สามารถเพิ่มความเร็วในการทำงานโดยอาศัยพลังน้ำและไอน้ำตัวอย่างคือโรงงานทอผ้าที่ใช้ Mechanical Loom ในปี 1784 ต่อมาในปี 1870 ก็เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่2ที่มีการผลิตแบบ Mass Production แล้วการแบ่งให้คนงานทำงานหน้าที่ต่างๆอย่างเป็นระบบต่อเนื่องมีการใช้พลังงานไฟฟ้าโรงงาน Slaughterhouse รัฐซินซินเนติในปี 1870 เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนจากนั้นอีก1ศตวรรษต่อมาในปี 1960 ก็เกิดการปฏิรูปอุตสาหกรรมครั้งที่
การปฏิรูปครั้งนี้เป็นการนำเอาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และ IT มาเพิ่มขีดความสามารถการผลิตให้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพโครงสร้างการผลิตเริ่มมีการใช้แขนกลหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติต่างๆในยุคเริ่มต้นนี้ก็มีการผลิต Programmable Logic Control Modicon 084 ในปี 1969 เริ่มใช้แขนกลหุ่นยนต์ที่โรงงานประกอบรถฟอร์ดในปี 1959 และในปี 1961 เริ่มมีการผลิตแขนกลหุ่นยนต์ Unimate 1900 จะเห็นได้ว่าช่องห่างการปฏิวัติอุตสาหกรรมจากครั้งที่ 1 มาครั้งที่ 2 และจากครั้งที่ 2 มาครั้งที่ 3 ห่างกันช่วงละประมาณ 100 ปี แต่สำหรับการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 นี้จะมีช่องห่างแค่ 40 ปี การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 จะเปลี่ยนโฉมการผลิตไปอย่างมากที่สุดเพราะจะเป็นการนำเทคโนโลยีชั้นสูงมาใช้ทำให้สามารถผลิตสินค้าโดยใช้ระบบที่เรียกว่า Cyber Physical ซึ่งสามารถทำให้ระยะเวลาจากต้นแบบถึงการผลิตจริงสั้นลงสามารถลดการสูญเสียต่างๆในโรงงานสามารถกำหนดสายการผลิตอย่างอัตโนมัติสามารถกำกับดูแลไม่ใช่เฉพาะที่โรงงานแต่ดูได้ที่ห่วงโซ่คุณค่าทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเริ่มเรียนรู้ศึกษาในวิชานี้